มี JBL Fit 6เนี่ยเข้ามาเครื่องหนึ่งอาการชาร์จไม่ได้นะครับเปิดติดนะเนี่ยเปิดติดแต่มันชาร์จไม่ได้ที่ผมลองแล้วเหมือนขั้วชาร์จมันจะหลวมๆนะพอลองโยกแล้วผมมีไฟชาร์จเหมือนจะเข้านะครับเดี๋ยวลองแกะดูก่อนนะครับการน่าจะตูดชาร์จเสียครับอธิษฐานนะเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งตัวนี้แกะยังไงก็นี่ครับจะมีนี่อยู่ครับก็แงะครับคล้ายๆพวกฟิต5ครับแต่อันนี้มันจะมีเป็นนี่ของมันเนี่ยรุ่นนี้จะเป็นบานคล้ายๆบานพับนะต้องค่อยๆแกะนะใจเย็นจะมีเป็นคลิปอยู่ตรงเนี้ยนะครับค่อยๆง้างครับยังมีเป็นบานพับอยู่ตรงนี้นะค่อยใจเย็นครับตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่นะครับค่อยๆแกะนะครับขอแกะนี่ขึ้นมาครับใช้พลาสติกเนี่ยนี่ค่อยๆแกะมาครับเนี่ยนี่ออกแล้วคล้ายๆฟิต5ครับเนี่ยโอเคนะครับรุ่นนี้จะมีลำโพง2 ดอกเองครับนี่ต้องใช้เป็นตัวแงะนะคะเนี่ยไม่มีน็อตนะครับรุ่นนี้เป็นสลักรับต้องค่อยๆแงะนะครับเนี่ยแงะแล้วบิดขอแกะได้มาเผื่อก็ใช้ออกทางนี้ได้แล้วไม่ต้องแกะนี้ครับมันจะมีคลิปล็อกอยู่ จะมีคลิปล็อกอยู่ครับเปิดนี่มาอย่างนี้ครับเจอก้นชาร์จแล้วครับครับเจอข้างในนะครับเนี่ยมันต้องแกะลำโพงออกก่อนนะครับมันถึงจะเอาตัวนี้ออกได้เนี่ยต้องแกะลำโพงนี้ออกด้วยนะครับเนี่ยลำโพงบังอยู่ครับเนี่ยถึงจะถอยตัวนี้ขึ้นมาได้ครับเนี่ยเพราะมันติดสายอยู่ครับครับลำโพงเห็นก้นชาร์จครับเนี่ยมันมีปลั๊กเสียบอยู่ต้องปลั๊กออกนะครับเย็นๆนะครับได้ครับก้นชาร์จเนี่ยตัวนี้มันหลุดครับเนี่ยโยกเลยครับตัวขาในมันหลุดครับดูนี้ใช้วางนี่ฝังพุกเอาครับน่าจะมีขายทั้งชุดอย่างนี้ครับเดี๋ยวนี้ไม่น่าจะมีขายเดี๋ยวลองเข้าไปเช็คกันครับเอาออกมาดูแล้วปรากฏว่าลายปิ้นมันขาดครับมันจะมีลายปิ้นเล็กๆตรงนี้เห็นนะฮะลายปิ้นมันขาดครับเนี่ยมันขาดติดมานี่นะเนี่ยตอนแรกไอ้นี่มันหลวมมันขาดตอนแรกแล้วต้องเป่ามาดูคือนึกว่าจะซื้อเฉพาะก้นนี่มาวางไม่ได้ครับลายปิ้นต้องซื้อทั้งชุดอย่างนี้ครับมีขายครับแต่ก็ราคาเรื่องอย่างนี้ครับฟิต6เดี๋ยวรออะไรครับชาร์จอะไรมาแล้วครับตรงรุ่นนะครับนี่เป็นชาร์จ JBL Fit 6นี่มันยกชุดอย่างนี้นะครับเพราะว่าอันเดิมคือยกนี้มาแล้วลายปิ้นมันขาดไปแล้วครับเพราะตัวนี้มันโยกได้หมดแล้วเลยต้องสั่งมายกชุดนี้ครับนี่ฮะเดี๋ยวขอเปลี่ยนครับเดี๋ยวมาลองให้ดูอีกทีนะครับเครื่องนี่ลองเชื่อมต่อแล้วใช้งานได้ปกติในชาร์จแบตเต็มแล้วครับนี่ฮะแบตเต็มก็คือเครื่องใช้งานได้ปกติก้นชาร์จเสียครับบอร์ดเสียทั้งบอร์ดเลยครับ
FC ไปใช้แล้วโยกหักครับลายปิ้นขาดต้องสั่งใหม่ทั้งตัวยกชุดนะครับเนี่ยมันจะเป็นชุดยกชุดเลยครับมองไม่เห็นแล้วตัวนี้มันบังแล้วตัวลำโพงบังเนี่ยตัวนี้ขาวๆนี่ครับมันต้องสั่งยกชุดนี้นะครับมันก็ราคาจะสูงหน่อยนะครับโอเคเดี๋ยวขอประกอบเดี๋ยวมาลองอีกทีนะครับครับเด็กอะประกอบเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวมาลองชาร์จให้ดูนะครับชาร์จได้ปกตินะครับครับชาร์จได้ปกติแต่มันเต็มแล้วผมชาร์จไปเต็มแล้วเนี่ยจะกระพริบนะเฉยแต่จริงๆแบตมันเต็มแล้วเดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องครับครับนี่แบตเตอรี่เต็มนะครับได้ปกติลองเชื่อมต่อดูครับโอเคนะเชื่อมต่อแล้วครับเดี๋ยวขอลองเพลงสักหน่อยนะครับโอเคนะครับนี่ได้ปกติเร่งเสียงนี่นะเร่งเสียงแคปไม่ขึ้นแล้วนะเนี่ยไม่ตัดแล้วนะครับเนี่ยเวลากดมันก็จะขึ้นทีนะเสียบเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเนี่ยแบตเตอรี่เต็มนะครับปุ่มอื่นๆก็ใช้งานได้ปกตินะครับลำโพงบลูทูธ JBL Fit 6นะครับอาการบอร์ดก้นชาร์จเสียนะครับเสียนี่คือ FC น่าจะไปโยกไปเสียบชาร์จแล้วไปโยกนะครับบางทีหัวชาร์จมันเสียแล้วคิดว่าทำไมไฟชาร์จไม่เข้าไปโยกจนบอร์ดข้างในมันเสียมันเป็นบอร์ดรุ่นนี้มันจะเป็นบอร์ดเลยนะครับถ้าลายปิ้นขาดมันต้องสั่งทั้งชุดเลยนะครับนี่เลยต้องสั่งจากต่างประเทศมาเปลี่ยนนะครับก็โอเคใช้งานได้ปกติแล้วนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับรุ่นนี้เสียงดีแล้วน่าซ่อมเก็บไปใช้อยู่ดีครับราคาสูงด้วยครับ